โลกเราออกแบบโดยพระเจ้าหรือเป็นผลจากวิทยาศาสตร์หรือธรรมชาติมาดูกันว่าเหตุผลที่ทำให้มนุษย์สามารถมีชีวิตอยู่ได้มีอะไรกันบ้างครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JBS แล้วก็รายการ Hidden Gem Story นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ทำให้มนุษย์เกิดขึ้นมาได้มีอะไรบ้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ทำให้มนุษย์มีชีวิตเกิดขึ้นได้มีปัจจัยหลายอย่างเช่นข้อแรกระยะห่างจากดวงอาทิตย์โลกอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าเขตอาศัยได้ครับทำให้อุณหภูมิบนโลกเหมาะสมต่อการมีน้ำในสภาพของเหลวข้อ2แกนโลกเอียง 23.5 องศาทำให้เกิดฤดูกาลที่เหมาะสมข้อ3ชั้นบรรยากาศโลกป้องกันรังสีอันตรายจากดวงอาทิตย์ข้อ4แรงโน้มถ่วงของโลกทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงอยู่ได้ข้อ5ชั้นโอโซนกองรังสีอัลตราไวโอเลตข้อ6ดวงจันทร์ทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงควบคุมการหมุนของโลกข้อ7น้ำเป็นสิ่งสำคัญที่สิ่งมีชีวิตต้องการข้อ8ชั้นโครงสร้างของโลกมีชั้นเปลือกโลกที่ทำให้สามารถมีชีวิตดำรงอยู่ได้ข้อ9ระบบการหมุนของน้ำระบบการหมุนเวียนของน้ำมีการไหลเวียนน้ำทำให้เกิดการสร้างแหล่งน้ำจืดข้อ10สนามแม่เหล็กโลกป้องกันรังสีคอสมิกข้อ11ออกซิเจนในชั้นบรรยากาศมีปริมาณที่เหมาะสมต่อการหายใจของสิ่งมีชีวิตข้อ12ระดับคาร์บอนไดออกไซด์ครับควบคุมสภาพอากาศของโลกข้อ13กระแสน้ำในมหาสมุทรทำให้เกิดการหมุนเวียนของอุณหภูมิข้อ14ระบบนิเวศสมบูรณ์ครับทำให้สิ่งมีชีวิตมีอาหารและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมข้อ15ดาวเคราะห์อื่นในระบบสุริยะเช่นดาวพฤหัสช่วยป้องกันโลกจากอุกกาบาตขนาดใหญ่ครับทีนี้จะมาพูดถึงหัวข้อที่2แบบสั้นๆนะครับถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งไปเนี่ยในข้อ1ถึง15เนี่ยมนุษย์จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ไหมจริงๆแล้วมนุษย์ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้เนื่องจากทุกข้อเป็นเงื่อนไขที่สำคัญที่ทำให้โลกอยู่อาศัยได้เช่นถ้าไม่มีระยะห่างที่เหมาะสมจากดวงอาทิตย์โลกจะร้อนหรือเย็นเกินไปถ้าแกนโลกไม่เอียงจะไม่มีฤดูกาลถ้าไม่มีชั้นบรรยากาศโลกจะถูกแผ่รังสีอันตรายทุกเงื่อนไขล้วนจำเป็นต่อการดำรงชีวิตหากขาดข้อใดข้อหนึ่งไปมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆอาจไม่สามารถอยู่รอดได้ครับหัวข้อที่3ประเด็นการถกเถียงในวงศาสนาเกี่ยวกับการเกิดของมนุษย์มีอะไรบ้างอาจจะเกี่ยวข้องกันนะครับข้อแรกจุดมุ่งหมายของชีวิตมนุษย์เกิดมาเพื่ออะไรถ้าตามศาสนาคริสต์และอิสลามมนุษย์มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่พระเจ้ากำหนดไว้หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะข้อ2เสรีภาพในการเลือกกับโชคชะตาครับมนุษย์มีอิสระในการเลือกชีวิตหรือเปล่าหรือถูกกำหนดไว้แล้วตามประสงค์ของพระเจ้าข้อ3ครับการสร้างสรรค์หรือทฤษฎีวิวัฒนาการมนุษย์ถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้าหรือวิวัฒนาการจากสิ่งมีชีวิตอื่นข้อ4การเวียนว่ายตายเกิดครับการกลับมาอะไรแบบนี้แล้วก็การพิพากษาหลังจากชีวิตสิ้นสุดลงมนุษย์จะกลับมาเกิดใหม่หรือจะไปสู่การพิพากษาเงื่อนไขทั้ง15ข้อที่ทำให้มนุษย์โลกดำรงอยู่ได้มีการเชื่อมโยงกับประเด็นทางศาสนาในแง่มุมเช่นการสร้างสรรค์โลกโดยพระเจ้าศาสนาอย่างศาสนาคริสต์อิสลามเชื่อว่าโลกถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้าและพระเจ้าเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขต่างๆเช่นระยะห่างจากดวงอาทิตย์หรือการมีสนามแม่เหล็กจุดมุ่งหมายของการเกิดมาหลายศาสนาเชื่อว่าพระเจ้าออกแบบจักรวาลและมนุษย์ให้ดำรงอยู่ได้ตามจุดประสงค์ที่กำหนดไว้เช่นพระเจ้าสร้างทุกสิ่งเพื่อให้มนุษย์มีชีวิตและบูชาพระเจ้าทฤษฎีวิวัฒนาการครับหากมองในแง่วิทยาศาสตร์เงื่อนไขต่างๆเช่นน้ำและอุณหภูมิที่เหมาะสมทำให้สิ่งมีชีวิตวิวัฒนาการขึ้นมาได้ซึ่งนำไปสู่การเกิดของมนุษย์ด้วยการถกเถียงระหว่างการสร้างสรรค์โดยพระเจ้าและการวิวัฒนาการสะท้อนถึงคำถามว่าโลกและชีวิตเกิดขึ้นได้อย่างไรทีนี้จะมาดูประเด็นหลักครับการโต้เถียงเกี่ยวกับการออกแบบจักรวาลประเด็นหลักของเรื่องนี้คือการออกแบบจักรวาลโดยพระเจ้าและการมีระยะห่างที่เหมาะสมจากดวงอาทิตย์คำถามหลักคือการมีระยะห่างที่เหมาะสมจากดวงอาทิตย์เป็นหลักฐานสนับสนุนการออกแบบของพระเจ้าหรือไม่จะยกตัวอย่างแบบเป็นคนๆนะครับที่ออกมาพูดเนาะคนที่1นักวิทยาศาสตร์พูดว่าระยะห่างที่เหมาะสมจากดวงอาทิตย์เป็นผลจากกระบวนการธรรมชาติและฟิสิกส์ไม่ใช่การออกแบบโดยพระเจ้าเราสามารถอธิบายเรื่องนี้ได้โดยทฤษฎีการก่อตัวของดาวเคราะห์และระบบสุริยะไงการมีระยะห่างที่เหมาะสมเป็นผลจากการจัดเรียงทางฟิสิกส์ครับในระบบดาวเคราะห์ไม่จำเป็นต้องอ้างอิงถึงพระเจ้าเพื่ออธิบายสิ่งนี้ความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ช่วยให้เรารู้ว่าการมีระยะห่างที่เหมาะสมเป็นผลจากกฎธรรมชาติล้วนๆซึ่งสามารถอธิบายได้โดยวิธีทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่ต้องอ้างอิงถึงการออกแบบโดยพระเจ้าถ้าคนที่2เป็นนักเทววิทยานะครับการมีระยะห่างที่เหมาะสมจากดวงอาทิตย์เป็นหลักฐานการออกแบบโดยพระเจ้าพระเจ้ามีเจตนาในการสร้างโลกที่สามารถรองรับชีวิตได้ความเหมาะสมของระยะห่างนี้สะท้อนถึงความสมบูรณ์แบบในการออกแบบของพระเจ้าการที่โลกอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมเนี่ยสามารถมองได้ว่าเป็นการแสดงถึงการออกแบบที่มีเจตนาการทำให้ทุกสิ่งมีความเหมาะสมสำหรับชีวิตมนุษย์เป็นการบ่งบอกถึงแผนการและความละเอียดอ่อนไงถ้าคนที่3เป็นนักปรัชญามาพูดก็จะการที่ระยะห่างจากดวงอาทิตย์เป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงของชีวิตมนุษย์เนี่ยอาจเป็นการชี้ให้เห็นถึงการมีจุดหมายในจักรวาลแต่ไม่ใช่การพิสูจน์ได้ว่าเป็นการออกแบบโดยพระเจ้าก็ได้นี่ใช่ไหมเราต้องพิสูจน์ถึงความเป็นไปได้อื่นๆเช่นความซับซ้อนของธรรมชาติเองที่อาจเกิดขึ้นตามเงื่อนไขที่เหมาะสมใช่ไหม
คำตอบของนักปรัชญาก็จะเป็นประมาณว่าแม้ว่าการจะมีระยะห่างที่เหมาะสมจะชี้ให้เห็นถึงความซับซ้อนของจักรวาลนะแต่การพิสูจน์ว่าการออกแบบโดยพระเจ้าอาจต้องพิจารณาทุกหลายๆแง่มุมเนาะอาจต้องพิจารณาในมุมมองหลากหลายรวมถึงทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์และปรัชญาด้วยสมมุติว่าคนที่4เป็นศาสนาคิดนักศาสนาคิดแล้วกันนะครับปฐมกาลระบุว่าพระเจ้าได้ออกแบบโลกและจัดระเบียบธรรมชาติอย่างละเอียดนะครับสิ่งนี้สามารถอธิบายได้ว่าเป็นการออกแบบที่มีเจตนาเช่นระยะห่างที่เหมาะสมจากดวงอาทิตย์เพื่อให้มนุษย์มีชีวิตอยู่ได้หลักฐานทางธรรมชาติเช่นระยะห่างจากดวงอาทิตย์สามารถนำมาใช้เป็นการสนับสนุนความเชื่อในพระเจ้าผู้สร้างที่ออกแบบให้โลกเหมาะสมตามการดำรงชีวิตตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ถ้าคนที่5สมมติว่าเป็นนักพุทธศาสนานะครับในพุทธศาสนาการที่โลกมีเงื่อนไขที่เหมาะสมสำหรับชีวิตอาจไม่จำเป็นต้องมีการออกแบบโดยพระเจ้าก็ได้แต่สามารถเป็นผลจากกฎธรรมชาติและการที่ส่งผลให้เกิดการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตให้เข้ากับสภาพแวดล้อมการมีระยะห่างที่เหมาะสมจากดวงอาทิตย์เป็นส่วนหนึ่งของกฎธรรมชาติที่สนับสนุนการดำรงอยู่ของชีวิตไงซึ่งไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับการออกแบบโดยพระเจ้าท้ายที่สุดความจริงที่เราพบว่าเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นถึงความซับซ้อนและความมหัศจรรย์ของจักรวาลนะครับทั้งจากมุมมองทางวิทยาศาสตร์และศาสนาแม้ว่าเราจะเห็นการออกแบบที่เหมาะสมสำหรับชีวิตมนุษย์อาจเป็นผลจากกระบวนการทางธรรมชาติหรือการออกแบบของพระเจ้าแต่การอภิปรายนี้สะท้อนให้เห็นถึงความลึกซึ้งในการค้นหาและการทำความเข้าใจโลกของเราครับลองพิจารณามุมมองเหล่านี้ร่วมสำรวจความหมายของการมีชีวิตในจักรวาลที่เราอยู่ถ้าท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ทุกเรื่องติชมได้หมดเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ